ในวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างภาวะฉุกเฉินที่พบบ่อยในทางสัตวแพทย์อย่างที่หนึ่งเลยภาวะหัวใจหยุดเต้นหรือ cardiac arrest สัตว์จะไม่มีการตอบสนองหยุดหายใจและไม่มีชีพจรต้องมีการทำ CPCR อย่างทันทีภาวะที่2ภาวะช็อกสัตว์จะมีชีพจรที่อ่อนแรงมีเยื่อเมือกซีดและมีอุณหภูมิร่างกายที่ต่ำเช่นจากการเสียเลือดหรือมีการติดเชื้อที่รุนแรงครับ 3. เป็นภาวะที่พบกันได้บ่อยคือการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือทางการสัตวแพทย์เราจะเรียกว่า trauma เช่นการโดนรถชนหรือการถูกทำร้ายโดยสัตว์มักจะมีแผลลึกกระดูกหักหรืออวัยวะภายในที่เสียหายอย่างที่ 4. ภาวะท้องอืดจากกระเพาะอาหารบิดตัวหรือ GDV ซึ่งย่อมาจาก Gastric Dilatation and Volvulus ภาวะนี้มักเกิดกับสุนัขพันธุ์ใหญ่ซึ่งจะทำให้เลือดจากส่วนท้ายของลำตัวไม่เข้าไปเลี้ยงสมองซึ่งต้องทำการผ่าตัดฉุกเฉินทันทีต่อไปภาวะหายใจลำบากหรือ respiratory distress เช่นมีการอุดตันของทางเดินหายใจการบวมของลำคอหรือมีปอดอักเสบอย่างรุนแรงสุนัขที่พบปัญหาเหล่านี้ได้ง่ายๆเช่นสุนัขที่มีพันธุ์หน้าสั้นเช่นเฟรนช์บูลด็อกปักกิ่งหรือชิสึ6. การกินสารพิษหรือ toxicosis เช่นสัตว์ที่ได้รับยาฆ่าแมลงสารพิษจากอาหารที่มนุษย์กินเช่นช็อกโกแลตและยาบางอย่างที่มนุษย์ใช้อย่างปกติแต่เป็นพิษในสัตว์เช่นแมวคือพาราเซตามอลหรืออะซิตามิโนเฟนนั่นเองครับสัตว์เหล่านี้ต้องได้รับการล้างท้องอย่างทันท่วงทีโดยทั่วไปแล้วจะต้องล้างท้องภายใน2 ชั่วโมงหลังจากได้รับสารพิษและ 7. คือสัตว์ที่มีภาวะชักอย่างต่อเนื่องหรือเราเรียกว่า status epilepticus โดยสัตว์ที่มีภาวะชักต่อเนื่องนานเกิน5 นาทีหรือมีการชักต่อเนื่อง2 ครั้งและระหว่าง2 ครั้งนั้นสัตว์ยังไม่ทันได้ฟื้นตัวเราถือว่าเป็นภาวะชักที่ฉุกเฉินครับภาวะเลือดออกภายในหรือ internal hemorrhage เช่นอาจเกิดจากอุบัติเหตุหรือโรคเช่นม้ามฉีกหรือมีก้อนเนื้องอกหรือมะเร็งอยู่ในร่างกายแล้วได้รับการกระทบกระแทกจนมีภาวะเลือดไหลออกจากสิ่งเหล่านั้น 9. บอกได้เลยว่าภาวะนี้เป็นภาวะที่ยอดฮิตมากๆนะครับคือภาวะข้อติดขัดหรือเรียกว่าดิสโทเคียในแม่สัตว์บางสายพันธุ์หรือแม่สัตว์บางตัวไม่สามารถคลอดลูกได้เองจำเป็นต้องการช่วยเหลือด้วยการผ่าคลอดหรือแม้กระทั่งการผ่าตัดที่เราเรียกว่า Cesarean section นั่นเองครับและสุดท้ายพบได้บ่อยในประเทศไทยคือภาวะอุณหภูมิร่างกายผิดปกติไม่ว่าจะเป็นไฮโปเทอร์เมียหรืออุณหภูมิร่างกายที่ต่ำกว่าปกติหรือไฮเปอร์เทอร์เมียซึ่งมีภาวะอุณหภูมิร่างกายที่สูงกว่าปกติสัตว์เหล่านี้โอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงเลยครับเพราะว่าในร่างกายของสัตว์เมื่ออุณหภูมิร่างกายสูงกว่าปกติหรือเราเรียกว่ามิดประหลอดนั้นร่างกายมันจะเหมือนมีการเผาไหม้อยู่ในร่างกายอวัยวะภายในต่างๆตับไตหัวใจรวมถึงสมองจะได้รับความเสียหายกระทบกระเทือนรวมกันภายในช่วงเวลาไม่นานและหากนำมาถึงโรงพยาบาลได้ช้าก็อาจจะทำให้เกิดภาวะที่ไม่สามารถฟื้นคืนสติได้แต่ยังมีชีวิตเรียกว่า vegetative state หรือเป็นผักนั่นเองครับการทำ TEOD จึงเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญของสัตว์ป่วยได้อย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพรู้จักใช้ระบบการแบ่งแยกสีและเข้าใจตัวอย่างของภาวะฉุกเฉินจะช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตให้สัตว์ป่วยและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาว
หวังว่าทุกคนจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ในสถานการณ์จริงได้นะครับวันนี้เชื่อว่าเนื้อหาที่ทุกท่านได้รับฟังรับชมจะมีประโยชน์ต่อการแก้ไขและก็การจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินในสัตว์เลี้ยงของท่านหากมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ในระบบ PSU Move ได้เลยครับวันนี้ผมหมอกิตขออนุญาตลาไปก่อนเราพบกันใหม่สวัสดีครับ